เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับพบกับผมมิสเตอร์แมนครับวันนี้ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดเกม Master MNK 098นะครับนี่นะครับหน้าตาของกล่องนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาของกล่องนะครับนี่เกม Master Phantom Max นะครับ GMK 098นะครับโอเคคีย์บอร์ดรูปร่างลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับสวยงามนะถือว่าสวยงามอยู่แล้วก็ไปฟังมีทั้งหมด9ฟังก์ชันนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันย่อยอะไรอีกมากมายนะครับซึ่งเดี๋ยวค่อยไปอธิบายทีครับแล้วก็มาดูรูปร่างลักษณะมันก่อนอันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกสวยงามดีครับพลาสติกนี่ครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับนะครับเดี๋ยวให้ดูร่างกล่องนี้นะตั้งแม็กเป็นปุ่มเซมิแมคคานิคอลบลูสวิตช์นะครับเดี๋ยวในกล่องก็จะมีแถมอันนี้มาด้วยนะครับนี่ครับที่ดึงปุ่มมันออกนะครับโอเคมาแล้วครับเราก็มาดูฟังก์ชันแรกฟังก์ชันแรกคือให้เรากด F1 ตรงนี้ครับกด F1แล้วกด1ครับนี่ครับจะเป็นไฟแบบสีลุ้งนะครับเลื่อนไปทางซ้ายนะถ้าอยากให้มันเลื่อนไปทางขวาครับให้เรากด F1 ให้กด FN แล้วเรากดตัว D ครับไฟก็จะเลื่อนไปทางขวาครับต้องสังเกตดีๆครับแล้วก็จะมีลดไฟกับเพิ่มความเร็วไฟกับลดความช้านะครับจะมี3ระดับครับระดับแรกนั้นระดับสูงสุดคือเร็วสุดนะครับเห็นไหมครับโอเคครับมาใหม่ครับอันนี้คือระดับกลางจะช้าหน่อยต่ำสุดนะครับก็จะช้าสุดถ้ากดไป4ระดับปุ๊บมันก็จะดับไปเลยนะครับนี่นะครับอันนี้ไม่สามารถเพิ่มไฟลดไฟได้นะครับมันเพิ่มได้แค่ความเร็วนะครับนี่ครับแต่ผมเป็นคนชอบระดับช้าสุดนะครับมันดูเรื่อยๆดีมากดที่ FM ต่อไปฟังก์ชัน2ครับ FN 2ครับปุ๊บก็จะเป็นหมดไฟปึ๊กตึกทีละดับนะครับไปกระตุกไปนะฮะแล้วก็จะไปทางขวาเหมือนเดิมครับนี่ครับกดนี้ครับมันก็จะไปทางขวาอันนี้ก็จะเหมือนอันแรกนะครับแต่แค่ว่ามันไม่ติดต่อกันมันจะเป็นกระตุกไปอันแรกคือความเร็วครับให้มันเร็วสุดคือกดนี่คือตรงกลางนี่คือต่ำสุดอันนี้คือปิดอันนี้มันจะสูงสุดนะครับแค่เห็นได้ชัดนี่นะครับมาที่ FM 3ครับ FM 3จะเป็นไฟแบบวิฟขึ้นลงครับจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับได้เหมือนอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับแต่อันนี้ใช้ไม่ได้มั้งรู้สึกได้ไม่ได้แต่น่ะได้เร็วสุดครับนี่ครับมันจะเร็วมากครับตรงกลางครับช้าหน่อยนี่ครับเร็วมาหน่อยนี่ก็เร็วสุดแล้วครับมาที่ FM 4ครับนี่ครับจะเป็นไฟแบบวูบหมดนี้ผมไม่ค่อยใช้ผมไม่ค่อยชอบเลยไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้คือเร็วสุดครับให้มันเร็วฟุบช้าครับกด2 ทีให้มันช้าตึกเอ้ยไม่เคยเห็นมันช้าเนี่ยให้ไปทางขวาได้เหมือนกันครับถึงก็สามารถติดต่อซื้อได้ที่ร้านใต้คลิปเลยนะครับผมซื้อมาจากร้าน HW Rally นะครับสินค้าเขาดีนะครับดีจริงๆครับแถมถูกด้วยครับสินค้าร้านนี้ถูกครับถูกอันนี้ก็มาที่ FM5 เลยนะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมไม่ได้จ่ายผมนะแต่ผมแค่อยากรีวิวเฉยๆครับ FM5 ไม่มีอะไรเลยครับมันจะอยู่เฉยๆครับก็ไปทีนึงจะเปลี่ยนไฟนะครับ FM5 ไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆนี่มีไฟหมดนี้ด้วยนี่ครับมีหมดนี้ครับหมดนี้คือมันจะตั้งมาให้เราปรับอะไรไม่ได้นะครับอันนี้แต่ผมส่วนตัวชอบสีเขียวนะครับอันนี้เพิ่มความสว่างไฟได้นะครับนี่เพิ่มได้3ระดับอันนี้ระดับสูงสุดนะครับกลางต่ำเลยแล้วปุ่มนี้ทะลุทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอยู่ในคีย์บอร์ดตัวเดียวกันเลยนะครับไปที่ฟังก์ชันที่6ครับฟังก์ชันที่6ก็จะกระตุกเข้าหากันนะครับเพิ่มความเร็วได้ครับเหมือนเดิมครับกด FM กับ PU นะครับ
มันก็จะเร็วหน่อยนะครับปุ๊บระดับกลางครับตึบต่ำครับต่ำก็จะช้าเลยนะครับอันนี้ก็สามารถให้มันขยายไปทางขยายออกได้นะครับคือกดปุ่มนี้ครับปุ่มนี้นี่ครับกดเข้าไปครับตึบมาที่ฟังก์ชันที่7ครับฟังก์ชันที่7ครับนี่ครับที่ผมอธิบายครับฟังก์ชันที่7ที่เรากดถ้าเกิดมาอย่างนี้ปุ๊บให้เรากด2ครั้งครับปุ๊บนี่ครับมันจะกระตุกอย่างนี้ครับมันกระพริบนี่ครับเราสามารถเลือกไฟตามตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับเจ๋งแล้วล่ะถ้าเรา2ขึ้นนะเอา2ขึ้นมีสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีเหลืองโอเคแล้วเสร็จแล้วครับให้เราทำการปล่อยครับให้เราลองเปลี่ยนแอปนี่ครับไฟก็จะบันทึกไว้ให้นะครับถ้าเกิดกดอีกทีคือมันจะเปลี่ยนโหมดให้นี่นะครับสวยงามนะครับมาที่ฟังก์ชันที่7ครับไอ้ฟังก์ชันที่8ครับปุ๊บนี่ฟังก์ชันที่8ไม่มีอะไรใช่ไหมครับดูนะครับไอ้นี่ผมไม่รู้ทำไม่ได้ถ้ามันทำได้เปล่าคุณว่ามันเร็วขึ้นไหมคุณผู้ชมว่ามันเร็วขึ้นไหมครับว่ามันน่าจะเร็วขึ้นนะครับนี่จะเป็นฟังก์ชันแบบสามารถมันแบบบุกเข้ามาหาได้นะกดตรงนี้ครับมันก็จะบุกเข้ามาหาสำหรับใครชอบฟังก์ชันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับนี่นะโอเคฟังก์ชันสุดท้ายฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชัน New Edition นะ Edition ป่ะครับใช่นะครับ Bit Sound นี่ครับเป็นฟังก์ชันที่อัจฉริยะนะครับมีการจับเสียงนะครับดูนะครับนี่ครับเป็นเวอร์ชันการจับเสียงนะครับใครที่ชอบเอาไปฟังกับเพลงก็มันจะเป็นขึ้นจังหวะตามเพลงเลยนะผมจะมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวจะตัดต่อไปดูคลิปตัวอย่างกันนะครับอันนี้คือจะเป็นไฟล์แบบรูปแบบเดียวนะครับเราสามารถปรับเป็นอีกรูปแบบนึงได้ครับแบบกด F9 ลองครับมันจะเปลี่ยนไปแบบรูปไฟเปลี่ยนสีได้นะมันจะเปลี่ยนตามจังหวะครับอันนี้คือผมไม่รู้การทำงานของมันเหมือนกันครับมันจะเปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆนะครับก็สวยงามดีครับก็ฟังก์ชันทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรับได้โอเคเราจะกลับปรับไฟเป็นที่สีอย่างนี้กันครับเสียเลยแล้วโอเคเราจะมาดูเรื่องของปุ่มกันก่อนนะครับปุ่มนี้จะเป็นบลูสวิตช์นะครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นบลูสวิตช์นะครับลักษณะของปุ่มก็จะเป็นประมาณนี้เป็นปุ่มแมคคานิคอลสามารถเปลี่ยนแมคคานิคอลแท้ได้นะครับบูสวิตแท้นะครับไม่ใช่บูสวิตแท้เซมิแมคคานิคอลบูสวิตนะครับเป็นบูสวิตจริงๆเลยนะครับไม่ใช่จริงๆอย่างนั้นนะครับลองฟังได้ของเสียงครับลองฟังเหมือนถ้ากด WASD ในเกมครับเสียงก็ถือว่าชัดอยู่นะครับถ้าเรากดเบาๆนะครับแบบนี้นะเนี่ยครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อซื้อได้ที่ร้าน SW Rally ได้เลยนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปนะครับก็สามารถติดต่อราคาเขาได้นะครับราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าราคาอยู่ที่690แต่เขารวม ES ด้วยอีก100ครับเป็น790นะครับก็ส่งของไวครับส่งของไวผมสั่งไปประมาณเมื่อวันที่29ของได้ประมาณวันที่30นะครับใช่ได้วันที่30แต่ผมไม่ได้ดูหน้าร้านนะว่ารถมาเปล่าเขาเลยตีกลับไปที่ไปรษณีย์ครับก็เลยต้องไปเอาเองที่ไปรษณีย์นะผมก็นึกว่าของเขามาส่งช้าครับเปล่าครับแต่ของเขาส่งเร็วนะครับส่งเร็วจริงครับดูซูดนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะแต่ผมแค่อยากรีวิวนะครับก็
วันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.